ในส่วนนี้เราจะมาต่อจากบทเรียนนี้แล้วนะครับทีนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของการลบตัวโพลีกอนต่างสีหากโพลีกอนทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเดียวเวลาลบอ่ะมันก็จะลบทั้งชิ้นเลยแต่ว่าถ้าหากโพลีกอนมันมีสีแยกๆกันแล้วเนี่ยเวลาการลบอ่ะมันก็สามารถจะลบเฉพาะส่วนได้ทีนี้วิธีการลบทำยังไงโดยการกดคอนโทรลชิปที่คีย์บอร์ดแล้วก็คลิกเมาส์ไปที่โพลีกอนที่จะลบสมมติว่าผมจะลบขาขวาแล้วก็กดคอนโทรลชิปแล้วก็คลิกไปกดไปทีนึงส่วนตัวมันจะหายไปแล้วทีนี้จะให้ขาข้างนี้หายไปทำยังไงกดคอนโทรลชิปที่คีย์บอร์ดอีกทีนึงแล้วก็คลิกเมาส์ไปที่ตัววัตถุนี้อีกทีตัวส่วนขาด้านขวากดอีกทีขาด้านขวามันก็จะหายไปก็จะเหลือเฉพาะในส่วนที่เราไม่ได้คลิกนะครับแต่มันยังไม่ได้หายไป 100% มันยังอยู่ครับมันยังไม่ได้ลบออกจากตัวโปรเจกต์ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันกลับมาทำยังไงก็ย้อนกลับไปคอนโทรล Z ครับมันก็จะกลับมาแต่วิธีทำให้มันกลับมาอีกวิธีนึงก็คือกดคอนโทรลชิฟต์ที่คีย์บอร์ดแล้วก็คลิกเมาส์ที่พื้นที่ว่างของโปรเจกต์มันก็จะกลับมาเช่นกันครับในสีอื่นๆก็เช่นกันก็ลองกดคอนโทรลชิฟต์ที่คีย์บอร์ดแล้วก็คลิกเมาส์ไปที่วัตถุ2ครั้งตึกตึกขาข้างที่เปลี่ยนสีมันก็จะหายไปนี่ก็เป็นวิธีการลบโพลีกอนในส่วนที่ไม่ต้องการออกแล้วทีนี้จะลบโดยสมบูรณ์ทำยังไงให้เข้าไปที่เมนู Geometry นะครับ Geometryเรื่องในส่วนฟังก์ชันที่ชื่อว่า modify topology จะอยู่ด้านนี้นะครับด้านล่างนี้แล้วก็กดไปที่ modify topology และใน modify topology เนี่ยมันก็จะปรากฏเป็นฟังก์ชันเมนูต่างๆอีกเยอะแยะเลยซึ่งในส่วนนี้ผมจะยังไม่พูดถึงเพราะผมจะพูดถึงแค่ตัวเดียวคือตัวนี้Del Hidden Del Hidden คือการลบในส่วนที่เราซ่อนมันไว้อย่างเช่นว่าตอนนี้เราซ่อนขาข้างซ้ายไว้ถ้าเรากดตัว Del Hidden ไปแล้วเนี่ยมันก็จะลบในส่วนของขาข้างซ้ายออกไปแล้วมันก็จะไม่กลับมาอีกนอกจากว่าเราจะกด Ctrl Z หรือย้อนกลับไปทีนี้เรามาลองกดตัว Del Hidden ดูกดไปตึกไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเกิดครับคือขาข้างเนี้ยข้างซ้ายมันจะหายไปตัวสมบูรณ์เลยถ้าเราอยากให้มันกลับมาโดยการกดคอนโทรลชิปที่พื้นที่ว่างตึกตึกตึกมันก็จะไม่กลับมาแล้วครับขาข้างอื่นก็เหมือนกันครับสมมุติลองกดข้างนี้ดูกดตึกตึก2ทีตึกตึกแล้วลองกดDel Hidden ดูทีเนี้ยมันก็จะหายไปโดยสมบูรณ์เลยครับมันจะไม่ออกมาอีกแล้วถ้าอยากให้มันกลับมาเหมือนเดิมก็วิธีเดียวก็คือ Ctrl Z นะครับย้อนกลับมาทีนี้ขาทั้งสองข้างก็จะกลับคืนสู่สภาพปกติแล้วทีนี้อยากให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเนี่ยทำยังไงวิธีง่ายๆก็คือเหมือนเดิมนะครับกดคอนโทรลแล้วก็เลือกคลุมพื้นที่ทั้งหมดไปเลยแล้วก็กดคอนโทรล W ทีนี้ก็มันก็จะกลับสู่สภาพปกติครับมันก็จะเป็นการรวมสีเหมือนเดิมทีนี้ก็จบในส่วนของการเปลี่ยนสีโพลีกอนไว้เท่านี้ครับ